สำหรับคำถามที่ผ่านมาทางเว็บในสัปดาห์นี้นะครับคำถามแรกเนี่ยเป็นเรื่องของจะใช้คำว่าวงข้าราชการไทยนะฮะวงการข้าราชการไทยแต่จริงๆแล้วก็คือต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นมานะครับว่ากลุ่มข้าราชการเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีสวัสดิการดีมากนะครับในขณะที่ประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ยซึ่งก็มีรายได้น้อยเหมือนกันนะครับแต่กลับต้องรับภาระหลายๆอย่างแล้วก็ไม่มีสวัสดิการก็ขอเรียนย้ำนะครับว่าขณะนี้เนี่ยสิ่งที่รัฐบาลกำลังผลักดันมีนโยบายสำคัญ2นโยบายซึ่งมีความคืบหน้าไปแล้วนะครับในเรื่องของระบบของสวัสดิการของพี่น้องประชาชนซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ได้อยู่ในระบบราชการแล้วก็ไม่ได้อยู่ในรัฐวิสาหกิจหรือในระบบประกันสังคมนะครับอันแรกก็คือเรากำลังเร่งที่จะออกกฎหมายกองทุนเงินออมแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยก็คือจะเปิดโอกาสให้ประชาชนธรรมดาเนี่ยครับสามารถออมเงินและก็รัฐบาลเนี่ยเอาเงินสมทบเข้านะครับระหว่างที่มีรายได้หรือมีงานทำอยู่นะครับแล้วก็จะนำไปสู่การมีพูดง่ายๆก็คือมีสิทธิตอนที่เกษียณอายุก็เหมือนกับเป็นบำนาญของประชาชนนั่นเองนะครับในส่วนของเกษตรกรเองก็มีการคิดถึงเรื่องของกองทุนสวัสดิการชาวนาที่เป็นเฉพาะอีกต่างหากนะครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่กำลังมีการนำเสนอให้รัฐบาลพิจารณาเช่นเดียวกันแต่ว่าโดยสรุปก็คือว่าเมื่อกฎหมายเหล่านี้ออกมาเนี่ยจะพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยครับว่าคนไทยทุกคนเนี่ยจะสามารถมีระบบที่จะออมเงินในช่วงที่ตัวเองมีรายได้มีงานทำเนี่ยเพื่อใช้ในยามชรานะครับนโยบายที่2ก็คือเรามีกรณีของสวัสดิการชุมชนครับคือหลายชุมชนในประเทศไทยขณะนี้เนี่ยเขาก็ไปทำระบบกองทุนสวัสดิการกันเองเช่นให้ออมวันละ1 บาทนะครับตอนนี้รัฐบาลก็บอกว่ากองทุนอย่างนี้เนี่ยซึ่งมีสมาชิกที่แน่นอนบริหารจัดการได้มั่นคงพอสมควรเป็นระยะเวลาประมาณปีหนึ่งขึ้นไปเนี่ยเราก็จะสมทบเงินให้ด้วยแล้วตอนนี้ก็ขอให้ท้องถิ่นสมทบให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นว่าชาวบ้านออม1 บาทรัฐบาลให้อีก1 บาทอบต.หรือเทศบาลให้อีก1 บาทนะครับเป็น3 บาทนะครับเข้ามาสู่กองทุนสวัสดิการชุมชนซึ่งรัฐบาลก็ได้อนุมัติเงินไปปีที่ผ่านมาใน700 กว่าล้านนะครับแล้วก็มีหลายร้อยกองทุนแล้วนะครับขณะนี้ซึ่งก็มาเข้ามาสู่โครงการนี้เพราะฉะนั้นก็ขอย้ำครับว่าเรากำลังปูทางไปสู่ระบบที่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับจะมีหลักประกันมีสวัสดิการคำถามที่2นะครับพูดถึงเรื่องของรถไฟความเร็วสูงครับอยากจะมีสักทีก็ได้ความจริงก็เคยเรียนไปแล้วนะครับว่าขณะนี้เราเดินหน้าแล้วในการที่จะดูความเป็นไปได้แล้วก็จะมีการเปิดประมูลหรือเปิดให้เอกชนที่สนใจนะครับเข้ามาดำเนินการโดย2 สายแรกเนี่ยจะอยู่ที่กรุงเทพระยองนะครับแล้วก็ดูความเป็นไปได้กรณีของกรุงเทพเชียงใหม่ด้วยนะครับขณะนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับในเรื่องของข้อกำหนดต่างๆที่จะเปิดโอกาสให้ทางเอกชนมาแสดงความสนใจที่จะเข้ามาลงทุนในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงนะครับนี้เป็นแนวทางซึ่งเราสนับสนุนเต็มที่นะครับคำถามสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของปัญหาการเลือกปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อ HIV ครับโดยเฉพาะการสมัครงานผมก็ขอเรียนยืนยันนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยตามกฎของกพ.นั้นเนี่ยครับจะต้องไม่มีการเลือกปฏิบัตินะครับแล้วก็ไม่มีข้อกีดกันข้อจำกัดในการที่จะให้คนที่ติดเชื้อ HIV นะครับเข้ามาสมัครงานนะครับหรือรับเข้าทำงานนะครับแม้กระทั่งกรณีของภาคเอกชนเองนะครับก็ต้องถือว่าไม่ควรที่จะทำเช่นนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ผมจะรับไปดูติดตามนะครับว่ามีปัญหาที่จะเข้าไปแก้ไขและก็กำชับให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยได้ปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งจะต้องไม่มีการเลือกปฏิบัติกับกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งรวมทั้งผู้ที่ติดเชื้อ HIV ครับ